สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนชะลอวัยไปกับยีสต์ในบทเรียนนี้เราจะสำรวจคุณประโยชน์อันน่าทึ่งของยีสต์เพื่อใช้ในศาสตร์แห่งการชะลอวัยก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่ายีสต์คืออะไรเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นเราจะมาดูหลักการจำแนกสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะโดยสิ่งมีชีวิตจะสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มโพรแคริโอตและยูแคริโอตในกลุ่มโพรแคริโอตนั้นจะแบ่งเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวซึ่งสามารถแยกได้เป็นกลุ่มของแบคทีเรียและกลุ่มอาร์เคียสำหรับหัวข้อในวันนี้เราจะให้ความสนใจกับกลุ่มยูแคริโอตซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นกลุ่มโปรโตซัวพืชสัตว์และกลุ่มฟังไจโดยในกลุ่มฟังไจนั้นยังสามารถแบ่งออกได้เป็นกลุ่มย่อยๆได้แก่ เห็ด รา และยีสต์และที่โชว์ในสไลด์จะเป็นเส้นทางการจำแนกค่ะดังนั้นโดยสรุปแล้วยีสต์ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่อยู่ในโดเมนยูคาริโอตาและอยู่ในอาณาจักรฟังไจนั่นเองได้มีรายงานพบว่าบนโลกของเรามียีสต์มากกว่า 1,500 สายพันธุ์ซึ่งมีทั้งกลุ่มที่มีประโยชน์และเป็นโทษต่อมนุษย์ตัวอย่างของโรคที่เกิดจากยีสต์ได้แก่การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะและยังรวมไปถึงการติดเชื้อในบาดแผลส่งผลทำให้แผลหายช้าแต่ก็มียีสต์บางกลุ่มที่มีประโยชน์โดยมีรายงานการใช้ประโยชน์จากยีสต์มามากกว่า 1,000 ปีตัวอย่างเช่นการใช้ยีสต์ในการทำขนมปังหรือการใช้ยีสต์ในการทำเบียร์เป็นต้นและหนึ่งในยีสต์ที่มีชื่อเสียงและมีการนำมาใช้งานมากที่สุดคือ Saccharomyces cerevisiae หรือที่รู้จักกันในชื่อยีสต์ขนมปังหรือยีสต์ของคนต้มเบียร์ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ยีสต์จะปรากฏเป็นเซลล์รูปไข่ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเซลล์ของมนุษย์มากยีสต์ในกลุ่มนี้จะมีชื่อเสียงในการนำมาทำแป้งโดหรือแป้งขนมปังนุ่มฟูและจากวิดีโอจะเห็นว่าขนมปังที่มีการใส่ยีสต์จะมีการขยายตัวขึ้นซึ่งผู้เรียนทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแต่ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะผู้เรียนคิดหาคำตอบก่อนที่เราจะไปดูเฉลยกันค่ะการที่ยีสต์ทำให้แป้งขนมปังพองตัวได้เกิดจากกระบวนการหมักของยีสต์หรือการที่ยีสต์ใช้น้ำตาลที่อยู่ในแป้งเพื่อการดำรงชีพซึ่งยีสต์จะมีการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนหรือ anaerobic respiration ทำให้เกิดผลพลอยได้เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งการเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายในแป้งขนมปังนี่เองทำให้แป้งขนมปังเกิดการพองตัวโดยอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเจริญของ Saccharomyces cerevisiae จะอยู่ในช่วง 25-30 องศาและค่า pH ที่เหมาะสมจะอยู่ที่ 4-4.5 ซึ่งมีความเป็นกรดอ่อนๆค่ะนอกจากการนำมาทำขนมปังแล้ว Saccharomyces cerevisiae ยังถูกนำมาศึกษาและใช้งานในทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพอย่างแพร่หลายยกตัวอย่างเช่นการผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพการประยุกต์ใช้งานทางด้านเภสัชกรรมและการผลิตสารเคมีอื่นๆเป็นต้นอีกทั้ง Saccharomyces cerevisiae ยังถูกใช้เป็นโมเดลในการศึกษาด้านพันธุกรรมและชีววิทยาของเซลล์เช่นการศึกษาการแสดงออกของยีนวัฏจักรของเซลล์การซ่อมแซม DNA การสังเคราะห์โปรตีนและการชะลอวัย
ซึ่งข้อดีของการใช้ Saccharomyces cerevisiae มาเป็นโมเดลในการศึกษาคือยีสต์สามารถเลี้ยงได้ง่ายเจริญเติบโตได้รวดเร็วยีสต์มีหลายกระบวนการของเซลล์ที่เหมือนกับยูคาริโอตชั้นสูงหรือเซลล์มนุษย์และมีการทราบลำดับจีโนมทั้งหมดของยีสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้สามารถเข้าใจกระบวนการต่างๆรวมถึงสามารถดัดแปลงพันธุกรรมของยีสต์เพื่อให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายเป็นต้นค่ะขอบคุณค่ะ